ร้านกินนู่นนี่นั่นจนสามีฝรั่งแกก็บอกว่าเธอไม่ต้องให้ญาติพี่น้องเธอมาเยี่ยมได้ไหมคือไม่ต้องให้เขามาบ่อยไม่ต้องมาฉันจะได้พักผ่อนสวัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะมานั่งมุมเดิมของเราอีกแล้วนะช่วงนี้อย่างที่บอกเป็นฤดูใบไม้ร่วงงานในสวนเราก็ยังมีอยู่ช่วงนี้เราก็จะเก็บสระน้ำแล้วก็ทำความสะอาดตากแห้งเอาไว้แล้วก็เอามาไว้ในบ้านเพื่อที่ปีหน้าเราจะเอาสระน้ำไปตั้งใหม่เราจะไปตั้งอีกที่หนึ่งที่มันมีแดดเยอะๆอันนี้ก็เป็นงานในแต่ละฤดูมันก็จะมีงานให้เราทำไม่มีวันหยุดนะก็คือทำไปเรื่อยๆแล้ววันนี้มานั่งตรงนี้ก็เผอิญเราเองก็มีความหวังว่าเวลาเกษียณหรือเรามีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะกลับไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศทุกคนก็หวังไว้เช่นนั้นแต่เราบอกเลยว่าชาวต่างชาติเนี่ยให้เขาไปอยู่ก่อนเพราะถ้าเกิดฟังเรื่องราวที่เราพูดเนี่ยแล้วเนี่ยมีผู้หญิงหลายๆคนที่ไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีความสุขกับการที่จะไปอยู่ประเทศไทยต้องหอบผัวกลับมาอยู่ที่ต่างประเทศเหมือนเดิมเพราะอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องราวจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามาแชร์เอาไว้สามีเนี่ยขายที่ในต่างประเทศมีเงินเป็น10 ล้าน10 ล้านจริงๆมันน่าจะอยู่ได้จนถึงตลอดชีวิตเลยนะสำหรับสามีวัยเกษียณแล้วก็ผู้หญิงไทยที่จะไปใช้ชีวิตเพราะว่าอยู่ได้สบายเลยแต่ทำไมเขาถึงอยู่ไม่ได้อย่างที่บอกเขาก็บอกลูกหลานนะว่าเขาจะกลับไปใช้ชีวิตที่นู่นคือสามีเขาก็พอที่จะมีเงินนะเขาก็มีการสร้างบ้านสร้างอะไรที่เมืองไทยเอาไว้แล้วแค่เขาก็จะย้ายไปอยู่ถาวรประเทศไทยอย่างที่บอกเป็นครอบครัวใหญ่การที่มีครอบครัวใหญ่เนี่ยเชื่อ90%ชาวต่างชาติเขาจะไม่โอเคเพราะมันจะมีความวุ่นวายแรกไปก็ถือว่าอยู่ได้แต่เมียฝรั่งคนนี้เขามีลูกสาว2 คนที่แต่งงานแล้วมีผัวแล้วก็มีลูกก็มีหลานอย่างที่บอกเป็นบ้านใหญ่แรกก็อาจจะไม่อะไรมากก็อาจจะจ่ายเนาะก็รู้ไงเมียฝรั่งคนนี้แกก็เป็นคนซื่อไงใครพูดใครถามแกก็บอกนะว่าสามีก็ขายที่แล้วก็เอาเงินมาคิดว่าจะมาใช้ชีวิตในประเทศไทยบั้นปลายชีวิตให้มีความสุขคนอื่นก็รู้ไปทั่วว่าแกมีเงินมาเป็น10 ล้านญาติพี่น้องมาเต็มบ้านบางคนก็มาก็คือขอยืมเงินบ้างมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงเบียร์เลี้ยงอะไรบ้างหรือลูกไม่มีเงินไปโรงเรียนก็แวะมาหาคุณตาฝรั่งขอเงินให้ลูกให้หลานญาติโกโหติกาไปโรงเรียนแกก็ให้พออยู่ไม่นานคนเรามันมีความวุ่นวายคิดว่าเขาจะอยู่ได้ไหมเริ่มเครียดพอสักพักหนึ่งเขาเริ่มที่จะเครียดเพราะแกชาวต่างชาติเขาชอบความสงบเขาจะอยากนอนหลับสบายๆไม่ต้องได้ยินเสียงอะไรแต่ในเมื่อคนไทยเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะมีเด็กมาวิ่งเล่นหน้าบ้านสามีเราเองยังตกใจเลยตอนที่เขาไปประเทศไทยครั้งแรกคือบ้านเรารั้วเปิดใช่ไหมก็มีเด็กบ้านอื่นวิ่งมาเล่นเฉยเลยเขาจะแบบมาได้ยังไงเพราะว่าในต่างประเทศเราจะเอาลูกเขามาเล่นที่บ้านเราเนี่ยมันยากมากแต่พอประเทศไทยเนี่ยเด็กบ้านซ้ายขวาก็วิ่งเข้ามาในรั้วบ้านเลยสามีเราตกใจมากนะเธอเด็กเขาเข้ามาได้เหรอเขาไม่มีผู้ปกครองทำไมมาได้อ่ะเขางงเพราะฉะนั้นฝรั่งวัยเกษียณคนนี้แกก็มีความรู้สึกว่ามันไม่โอเคมันรู้สึกวุ่นวายมากแกก็เลยบอกเมียแกให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าเขาก็มีเงินก็ไปซื้อบ้านที่อื่นที่มันให้ไกลจากบ้านญาติพี่น้องไม่วายลูกสาวทั้ง2 คนอย่างที่บอกลูกสาวทั้ง2 คนที่มีสามีแล้วเขาก็ไม่ทำงานก็มีแต่สามีไปทำงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแม่คือเมียฝรั่งก็เป็นคนออกทั้งหมดพอแยกมาอยู่ต่างหากก็มาเยี่ยมแม่ซื้ออะไรไว้ในตู้เย็นก็เปิดออกแล้วบอกขอได้ไหมเอาไปให้หลานกินนู่นนี่นั่นจนสามีฝรั่งแกก็บอกว่าเธอไม่ต้องให้ญาติพี่น้องเธอมาเยี่ยมได้ไหมคือไม่ต้องให้เขามาบ่อยไม่ต้องมาฉันจะได้พักผ่อนนี่อุตส่าห์ย้ายมาอยู่ข้างนอกต่างหากแล้วทำไมเขายังตามเรามาอีกเลยมีความรู้สึกว่าแล้วแกก็รู้สึกไม่ปลอดภัยด้วยไงเวลาแกสอนลูกสาวแกทำไมจะต้องมาขอเงินแม่แล้วทำไมสามีไม่ดูไม่อะไรอย่างเงี้ยลูกสาวก็ไปบอกสามีเกิดความไม่พอใจว่าแม่ย่าเนี่ยคือ
แม่ย่าของตัวเองเนี่ยแม่ยายเนี่ยดูถูกก็มาเรียกว่าอะไรนะมาโวยวายสามีฝรั่งก็เกิดความกลัวว่าแบบนี้มันไม่โอเคแล้วมันไม่ปลอดภัยมันไม่มีความสุขคิดแล้วว่าเราน่าจะกลับไปอยู่ที่ต่างประเทศเหมือนเดิมไหม เมียฝรั่งก็คิดเหมือนกันว่าลูกฉันเนี่ยฉันเลี้ยงตั้งแต่เขายังไม่โตจนเขามีผัวมีลูกมีหลานแล้วเขาก็ยังไม่ได้ทำงานเขาก็ยังมาขอเงินฉันตลอดฉันคิดว่าฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันเมียฝรั่งแกก็ไม่ไหวเหมือนแกก็อายุเยอะแล้วสามีแกก็อายุเยอะแล้วเพราะเงินบางวันเนี่ยคือจ่ายทุกวันวันละ1,000-2,000บางวันเป็นหมื่นมี10 ล้านคุณว่าพอไหมมี100 ล้านเราว่าก็ไม่พอหรอกเงินหมดไม่พอความสุขไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยย้ายกลับมาอยู่ต่างประเทศโดยที่เขาไม่อยากกลับประเทศไทยอีกเลยคือเขาเข็ดกับลูกหลานคือไม่เอาอีกแล้วอยู่ได้ก็อยู่ไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลยแกคิดแบบนั้นสรุปท้ายคลิปนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าการที่เรามีเงิน10 ล้าน20 ล้านแล้วเราจะไปอยู่ที่ประเทศไทยถ้าเราไม่มีญาติพี่น้องที่เขาเข้าใจเนี่ยความสุข1เราก็จะไม่มี2เงินเราก็จะมีเยอะแค่ไหนเงินเราก็จะไม่สามารถไม่พอใช้จ่ายและความปลอดภัยก็ยิ่งไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นหลายคนถึงได้กลับมาใช้ชีวิตในต่างประเทศใครที่มีแนวโน้มว่าจะย้ายไปอยู่ประเทศไทยคุณลองดูก่อนนะลองก่อนอย่าเพิ่งไปอยู่เลยอย่าเพิ่งขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดแต่กรณีนี้ผู้ชายเขายังมีบ้านที่ประเทศที่ต่างประเทศอยู่แกก็เลยย้ายกลับมาอันเนี้ยแล้วก็จะไม่กลับประเทศไทยอีกเลยสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะขออวยพรใครที่กำลังเดินเรื่องต่างๆจะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศเราขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกประการไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย Tschüss